อนนี้เราอยู่ที่ตลาดกัดมีโชคนะคะลูกชิ้นลอยครับลูกชิ้นลอยขุนคำน้ำจิ้มผมมี2อย่างครับมีหวานกับเผ็ดผสมกันก็อร่อยครับผสมกันเอาไหมเย็นโอเคลอยไหมจ๊ะลูกชิ้นลอยขุนคำหอมกู้กามล้ามกู้แก่นจ้ะผมอยู่บิ๊กซีดอนจันทร์วันนี้จะเป็นตลาดนัดเขาจะมีทุกวันเฉพาะวันจันทร์กับวันอังคาร2 วันครับมีอาหารเยอะแยะครับมากินดูได้ครับเท่าไหร่ดีครับFind it sleeping in its nest before it wakes up. Touch it gently, you want it feeling completely calm. So you can hold it in your palm and help it grow just like it was born to be. Come, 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 come. Whoa, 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 whoa. สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดกัดมีโชคนะคะก็นี่ค่ะเป็นลูกชิ้นทอดค่ะขุนคำลูกชิ้นทอดหอมด้วยแล้วจะบอกว่าที่ร้านเขามีน้ำจิ้มแบบ2 อย่างนะคะเป็นแบบเผ็ดกับหวานค่ะแล้วก็ในส่วนของน้ำจิ้มหวานนะคะพี่เขาบอกว่ามีส่วนผสมของสับปะรดเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะว่าจะแซ่บนัวขนาดไหนไปค่ะตัวนี้สวยกว่า อันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นปลาโอเคนะราคาของที่ร้านก็จะมีตั้งแต่20 30 40 50นะคะคือจะบอกว่าอร่อย